อนาคตคืออะไรก็ตามที่คุณทำจงทำในสิ่งที่ชอบความสับสนของคุณจะเผาผลาญจิตใจคุณย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีก่อนเด็กทุกคนคงรู้จักมารุโกะหนูน้อยจอมกวนเพราะเป็นการ์ตูนโด่งดังพอๆกับโดราเอมอนชินจังดราก้อนบอลในหนังสือเรื่องจิบิมารุโกะจังมีตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้าชอบมากเรื่องราวพูดถึงมารุโกะสงสัยตัวเองว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่ยังไงแน่และนึกอิจฉาโนบิตะที่มีโดราเอมอนอิจฉาที่โดราเอมอนเอาเครื่องมือแก้ว่างออกมาให้ได้มารุโกะบ่นว่าถ้ามีโดราเอมอนก็จะดีเราคงไปโลกอนาคตได้และอยู่ๆก็มีเสียงตอบขึ้นว่าถ้าว่างมากขนาดนั้นก็ไปอนาคตกันไหมล่ะมารุโกะพูดว่าเธอเป็นใครน่ะเด็กคนนั้นพูดว่าฉันชื่อโคจิไม่ใช่โดราเอมอนแต่พาไปได้นะเพราะนี่คือตอนพิเศษตา3 วิมารุโกะตอบว่าชื่อต้องนะอย่ามาหลอกกันนะพอลืมตาขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในอนาคตอีก20 ปีให้หลังหน้าบ้านเล็กๆหลังนึงโคจิพูดว่ามารุโกะอีก20 ปีให้หลังอยู่ในกระท่อมหลังนี่แหละมารุโกะสวนขึ้นทันทีว่าคิดแล้วว่าคงต้องไม่ได้ดิบได้ดีเมื่อเข้ามาในบ้านเธอค่อนข้างประหลาดใจเพราะพบผู้หญิงคนหนึ่งสวยรูปร่างหน้าตาสะอาดแต่งตัวสมัยใหม่เหมือนคนเอาการเอางานมารุโกะพูดขึ้นว่าโอ้ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้มาดูเวลา20 ปีนี่เปลี่ยนคนได้จริงๆด้วยแต่มีเสียงปริศนาดังขึ้นว่าคนนั้นนะผู้ช่วยเธอน่ะฉันเองเมื่อมารุโกะหันไปพบว่าตัวเองอยู่ในสภาพแย่กว่าเก่าสกปรกแต่งตัวมอซอไม่น่าไว้วางใจมารุโกะในใบผู้ใหญ่พูดขึ้นว่าที่นี่คือที่ทำงานบ้านฉันอยู่ติดกับที่นี่มารุโกะเดินสำรวจรอบบ้านเธอปลื้มกับอะไรหลายอย่างทั้งโถส้วมสมัยใหม่แบบฝรั่งห้องทำงานติดแอร์โต๊ะทำงานอย่างหรูแต่เธอรู้ว่าในอีก20 ปีให้หลังเธอกลายเป็นแม่คนแต่ที่มารุโกะไม่ปลื้มมีเพียงอย่างเดียวคือห้องทำงานมีแต่หนังสือการ์ตูนเต็มไปหมดมารุโกะถามว่านี่เธอทำงานอะไรน่ะยังอ่านการ์ตูนอยู่อีกเหรอมารุโกะในใบผู้ใหญ่ตอบว่าใช่การอ่านการ์ตูนเป็นงานอย่างหนึ่งเหมือนกันมารุโกะหัวเสียขึ้นทันทีพูดว่าเธอเป็นแม่คนแล้วนะทำไมยังไม่เอาการเอางานอีกพูดอะไรเอาแต่ได้ไม่ต่างจากตอนเด็กๆสักนิดเดียวเธอไม่ใช่นักเขียนการ์ตูนสักหน่อยจะได้มีหน้าที่อ่านการ์ตูนมารุโกะในใบผู้ใหญ่สวนขึ้นว่าแล้วทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่นักเขียนการ์ตูนล่ะมารุโกะตอบว่าก็หนูไม่มีทางเป็นได้มารุโกะในใบผู้ใหญ่ถามว่าแล้วถ้ามันเป็นไปแล้วล่ะมารุโกะมองรอบๆห้องอีกครั้งและพบว่าห้องที่อยู่มีเครื่องเขียนมีกระดาษมีผู้ช่วยมีปากกาหมึกซิมปากกาสีสกินโทนหนังสือการ์ตูนที่เห็นรอบๆก็เป็นชื่อเธอร้องไห้ออกมาแล้วถามว่าทุกวันสนุกไหมมารุโกะในใบผู้ใหญ่ตอบว่าสนุกสิก็ฉันเขียนเรื่องราวของตัวเองที่อยู่ในชั้นป.3 มารุโกะในใบผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทุกอย่างที่เธอได้มาทุกอย่างที่เธอมีก็เพราะเธอขวายคว้ามาเองทั้งสิ้นอิมาสันกล่าวว่าชีวิตเป็นงานที่สนุกสนานเฉพาะคนฉลาดเท่านั้นการทำงานที่คุณรักทำให้ชีวิตมีคุณค่าและมีความหมายถ้าคุณรักในสิ่งที่ทำมันอย่างสุดความสามารถก็ไม่จำเป็นต้องห่วงอนาคตตราบใดที่คุณทำวันนี้เต็มที่เผชิญหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ความมุ่งมั่นที่แน่วแน่จะเป็นพลังให้คุณและมันจะสร้างตัวคุณในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน